สวัสดีครับวันนี้ผมได้มายืนที่มุมสงบนะครับของอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับชื่อหาดตันหยงละไนนะครับอยากให้ชมบรรยากาศครับแทบไม่มีเลยซึ่งก็ได้คุณสุทัศน์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนของบางกีมผู้ก่อตั้งหลีเป๊ะสตูนทราเวลนะครับพามาทัวร์นะครับโอ้โหดูดิฮะให้ดูนะครับนี่เป็นมุมที่นักท่องเที่ยวแทบจะไม่มาเลยนะครับเป็นหมู่บ้านที่จริงผมมาทางอำเภอทุ่งว่านะครับแล้วเข้ามาข้างในมาดูทะเลมุมหนึ่งของประเทศไทยสวัสดีครับเสสวัสดีครับหมอยันคุณสุทัศน์ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหนครับรบกวนคุณสุทัศน์เข้ามาหน่อยฮะมะคุเทศของเรามะคุเทศอันนี้จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งจะอยู่ในอำเภอละงูครับเป็นแหลมตันหยงลาไนตันหยงลาไนตันหยงลาไนเป็นภาษามาลายูตันหยงแปลว่าแหลมครับลาไนผมต้องไปหาในข้อมูลในก็ดีปีนึงนี่อยู่ห่างจากอำเภอละงูนี่ประมาณเกือบ40 โลได้นะได้เกือบ40 โลได้นะครับโทษนะฮะมองไปข้างหน้านี่เกาะอะไรครับที่เราเห็น3 เกาะใกล้ๆเขาเรียกว่าเกาะ3ใช่ครับเกาะเล็กๆเกาะนี้ใกล้สุดผมเรียกว่าเกาะปีสังเกาะกล้วยแทบไม่อยู่ในแผนที่ท่องเที่ยวเลยนะไม่ได้อยู่เลยครับนี่เป็นเกาะกล้วยเกาะใหญ่ๆเกาะนุเกาะนุเพิ่งได้ยินวันนี้ไม่ใช่เกาะเพกาตัวติดนู่นกุดเกาะนู่นที่ใกล้ๆด้วยเกาะเพกาเพตาไม่เกี่ยวกับที่อุทยานใช่ไหมครับนั่นคืออุทยานที่เห็นอยู่ใกล้ๆนะครับที่ผมชี้นี่แล้วก่อนนู้นเกาะไกลๆลิบๆมีคนอยู่ไหมอันนี้เป็นเกาะลังนกหมดเลยคุณสุทัศน์เคยข้ามไปแต่จากนี้ไปหลีเป๊ะก็ได้นะถ้ามีท่าเรือได้ก็จะลองจะวิ่งลองดูนี่นะครับลองให้ดูมุมนี้คุณสุทัศน์รบกวนอธิบายทางมุมนี้หน่อยครับอันนี้จะเป็นแหลมซึ่งเมื่อกี้ที่เราผ่านมาจะมีรีสอร์ทอยู่นิดนึงมันมีรีสอร์ทนิดนึงแหลมที่เราเห็นฝั่งนู้นจะเป็นหมู่บ้านราวัยตำบลคอนคลานอำเภอทุ่งว่าที่เราผ่านมาครับแล้วจริงๆเมื่อก่อน2 หมู่บ้านนี้ไม่มีการเชื่อมต่อโดยสะพานเพิ่งมาสร้างประมาณสัก5-6 ปีที่แล้วครับก็ได้เชื่อมต่อกันง่ายขึ้นวิ่งได้สะดวกทำง่ายขึ้นหมู่บ้านตันหยงละไนถ้าจะออกไปในตัวเมืองต้องผ่านทางนี้อย่างเดียวราวัยต้องเอารถเดี๋ยวจะได้ไปดูหาดราวัยนะครับที่เข้ามาก่อนหาดราวัยนี่ชื่อเหมือนที่ภูเก็ตนะครับราวัยแปลว่าราวัยว่าตามมันคือมันว่าเป็นการทำประมงแบบหนึ่งเป็นการหาปลาแบบหนึ่งคุณสุทัศน์หมายว่าทะเลแถวนี้คุณสุทัศน์ออกมาหมดละไปแล้วครับไปหมดแล้วนะแต่ไม่ได้ขึ้นเกาะอย่างเดียวเพราะว่าเป็นเขตวังห้ามเกาะลังนกนางแอ่นนะครับนี่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันบ้างป่ะเนี่ยน้อยครับน้อยนะฮะเนี่ยจุดที่นักท่องเที่ยวน้อยนะครับเป็นที่พักผ่อนที่คุณสามารถเห็นพระอาทิตย์ตกได้เลยคอนเฟิร์มถ้าว่าอากาศดีๆพระอาทิตย์ตกคุณจะเห็นพระอาทิตย์ตกได้แน่นอนครับเพราะสถานที่มองเห็นพระอาทิตย์ตกไม่ได้เห็นได้แน่นอนครับแต่จุดท่องเที่ยวจะอยู่นู้นฮะที่หาดราวัยทางนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนั่งใต้ต้นสนอากาศเย็นเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับว่าไปยังไงจะทะลุไปทางนู้นนั่นนะครับเงียบมากนะครับเงียบจริงๆหินพวกนี้ใครไม่รู้เอามาตั้งนะฮะโจกแต่จริงๆเป็นหินธรรมชาตินู่นละฮะคุณสุทัศน์นู้นเกาะนู่นน่ะอะไรอันคือเกาะสุกรอยู่ในจังหวัดตรังแหละจังหวัดตรังถูกต้องครับอันเป็นเกาะสุกรครับของจังหวัดตรังแล้วเห็นลิบมันจะมีเกาะที่เขาวิ่งเรือนักท่องเที่ยวจะมีที่วิ่งจากภูเก็ตแวะเกาะลันตาแวะเกาะเราเลี้ยงเข้ามาเข้าเกาะอีเป๊ะเป็นการท่องเที่ยวอีกแบบนึงจะวิ่งระยะทางไกลหน่อยครับกลับไปขึ้นรถต่อครับอันนี้มาแบบอันซีนจริงๆฮะดูนี่มีต้นยางนั่นนะครับเนี่ยถนนที่มานี่แคบอย่างนี้เลย
ออนุญาตพาไปขึ้นไปฝั่งนู้นแต่ว่าผมไม่คอนเฟิร์มว่ามันจะวนได้รอบไหม ฮะ แต่เมื่อก่อนวนได้ ครับ เมื่อก่อนวนได้ชัวร์100%แล้วนักท่องเที่ยวเราอีกคนหนึงเลย อยู่แถวนี้นะฮะ เขาคงลงแถวเนี้ยมาเข้ามาไกลมากนะครับบางกีมเข้ามาด้วยหลีเป๊ะซูนแทเวลเข้ามาขอบคุณมากนะครับ บางกีมที่ให้คุณสุรศักดิ์คุณสุทัศน์พามา เป็นนักท่องเที่ยวเราอีกคน นักท่องเที่ยว เดินไปขึ้นข้างบน นู้นหาดละไวครับเดี๋ยวจะกลับไปทางนู้นครับ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวยังเข้ามาไม่ถึง คือยังไม่เต็มรูปแบบเนาะแต่ก็มีมาบ้างครับ มีมาบ้างมีการสนับสนุนเรื่องระบบไฟฟ้าการส่องสว่างมาบ้างแล้ว ครับ อ่า ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับถ้านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเกาะหลีเป๊ะ ซึ่งตอนนี้ติดลมบนไปแล้วล่ะ อยากจะเชิญชวนมาทางหาดราวัยอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลนะครับมาเที่ยวมาพักผ่อน เดี๋ยวแหลมตันหยง แหลมตันหยงครับนี่ฮะนี่เลยตรงเนี้ยนะฮะที่เรายืนเนี่ยแหลมตันหยง ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวจะพาไปดูทางหาดราวัยครับ